ในการเชื่อมต่อวงจรสวิตช์ผนังทูย่ารุ่นนี้ก็เชื่อมต่อได้ง่ายมากครับจริงๆเขามี2สีนะสีดำแล้วก็สีขาวนะครับการใช้งานจะมี L กับ N ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ให้ L N มาแบบนี้จะเป็นขั้วทองแดง2ที่2ขั้วนะครับคุณก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายมากเลยผมมีตัววงจรอยู่แล้วนะแล้วก็ผมคล่อม C แล้วคล่อมแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าท่านใดที่ดูคลิปผมหลายๆคลิปที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าผมต่อแบบเนี้ยเอาไว้แล้วไว้ทดสอบนะครับสังเกตดูตัวนี้ก็จะเห็นเป็นตัวเนี้ยเป็น L1 คล่อม L1 ไปหา N ตัวนี้ก็คือ L1 นะครับตรงนี้ L1 ให้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็คล่อมมาหา N ตรงนี้ N เอาไว้ใช้งานส่วนตัวนี้เป็น L นะครับผมก็ใช้วิธีเสียบปลั๊กแบบเนี้ยเอาไว้ทดสอบนะครับสังเกตดูขั้วที่เป็นขั้ว L ผมมองว่าเป็นขั้วไฟบวกแล้วกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าแบบนี้นะครับตอนเสียบเราก็เสียบให้ตรงผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วทดสอบเรียบร้อยเลยตรงนี้เป็นมีไฟนะครับถ้าผมเปิดเนี่ยตรงนี้ก็จะมีไฟเอาไว้ทดสอบนะสังเกตดูตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงเอาแบบละเอียดเลยนะก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับก็ต่อให้ถูกต้องเรียบร้อย L ก็คือขั้วนี้ที่เป็นสีแดงตรงนี้ก็เสียบช่อง L นะครับ L ก็คือขั้วแดงที่ผมถืออยู่นะครับทยอยต่อไปเรื่อยๆไฟฟ้าไม่ต้องรีบนะครับเอาแม่นๆเป๊ะๆนะครับแล้วก็ถัดมาขั้ว N นะครับ N สีดำนะครับผมพยายามต่อวงจรทดสอบเอาไว้เพราะว่าจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกตามนี้จากนั้นต่อ L1 ครับ L1 ตรงนี้นะตรงนี้ L1 นะครับ L1 ก็คือจะเป็นหลอดไฟถ้า L1 เนี่ยใช้หลอดไฟตัวนี้ผมต่อเอาไว้แล้วตรงนี้ L1 นะโอเค L1 เสร็จแล้วนะครับที่เสร็จแล้วก็จะมี L1 แล้วก็ L และ N นะครับผมก็จะมี N อีกหลอดหนึ่งในการทดสอบก็ไม่จำเป็นต้องทดสอบทุกปุ่มก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเสียบไฟได้แล้วตอนนี้นะครับเพื่อให้ครบถ้วนผมก็จะต่อเพิ่มอีกนิดนึงให้มี L2 ด้วย L2 เป็นหลอดไฟที่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้นะแล้วก็ผมก็จะเอา L2 เนี่ยมาต่อกับช่อง L2 นะครับจะต่อช่องอื่นก็ได้ L อื่นก็ได้นะครับแต่ง่ายสุด L1 กับ L2 นี่แหละ L2 ก็จะเป็นขั้วถัดมานะครับตรงนี้ดูที่ตรงนี้ก็จะเป็น L2 นะก็ต่อไว้ทดสอบให้เห็นภาพนะครับโอเคพอตึงมือจากนั้นเอาสายของหลอดไฟไปต่อ N ตรงนี้ผมมี N อีกตัวหนึ่งลอยไว้ทดสอบอยู่แล้วนะครับโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วลักษณะการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบนี้ LN ต่อเรียบร้อยนะครับแล้วก็ L1 L2 L3 L4 ผมต่อแค่ L1 L2 ก็คือหลอดไฟชุดที่1ชุดที่2พร้อมที่จะเสียบไฟนะครับพร้อมที่จะเชื่อมต่อผ่านแอปแล้วตอนนี้ลองสังเกตนะครับคลิปนี้เอามารีวิวให้ชมลองเช็คขั้วนิดหนึ่ง L N นะครับก็สังเกตที่ตัวหนังสือ L N โอเคนะครับเสียบไฟเรียบร้อยแล้วไฟ Wi-Fi ติดนะครับตรงนี้ Wi-Fi เริ่มติดกระพริบแบบนี้ถือว่าพร้อมเชื่อมต่อครับแล้วก็จะมีไฟระเรื่อขึ้นมาตรงนี้สามารถที่จะเปิดปิดได้แล้วเปิดได้แล้วนะครับอันนี้ L1 ปุ่มที่1อยู่ด้าน Wi-Fi ปุ่มบนด้าน Wi-Fi ปุ่มที่2ด้านล่างดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณวางแนวนี้คุณก็ต้องนับปุ่มนี้1 2 3 4นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะวางแนวนี้คว่ำลงคุณก็นับด้านล่างเป็น1 2 3 4แบบนี้อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของเขานะตามรุ่นนี้พร้อมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับอันดับแรกเชื่อมมือถือกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 เท่านั้น 2.4 ก็พอเพราะว่า Data เขาไม่เยอะนะครับแค่ส่งข้อมูลที่เป็น IoT นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับกินทราฟฟิกน้อยมากทำให้การควบคุมมันค่อนข้างเร็วเชื่อมต่อแล้วนะครับจากนั้นเปิดแอป Smart Life ครับ Tuya หรือ Smart Life ก็ได้แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเลยตรงนี้นะมาแล้ว
บางทีอาจจะไม่ต้องกดเครื่องหมายบวกด้วยซ้ำไปเพราะว่ารุ่นใหม่ๆของ Tuya เขาจะทำเป็นอัตโนมัติมาให้เขาจะเป็น Bluetooth Edge นะครับก็คือตัวช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามือถือเปิด Bluetooth อยู่มือถือก็จะสแกนเองเจอเองนะครับเร็วด้วยสังเกตดูปุ่มเขาเจอแล้ว Wi-Fi 433 4 แก๊งนะครับตัวนี้ต่อรีโมทได้ด้วยนะแอดนะครับง่ายมากเขาจะถาม Wi-Fi ก็คือคลื่น 2.4 Next สักพักเดี๋ยวก็เสร็จครับตัวนี้ถือว่าเร็วมากขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์คุณเยอะแค่ไหนนะตอนนี้เชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับดันคุณก็จะเห็นตัวสวิตช์ผนังโผล่ขึ้นมาผมใช้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมาแล้วหลายท่านทำเป็นอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็อาจจะข้ามไปเร็วๆเลยนะลอง press to edit switch name นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนชื่อสวิตช์ก็คือกดค้างเนี่ยครับเขาจะขึ้นมาให้แก้ไขชื่อตั้งได้ตามชอบนะครับผมจะลองกดเพื่อเปิดทีละสวิตช์นะ1 2 3 4นะครับปิดก็ควบคุมได้แล้วตามนี้นะครับฟังก์ชันของเขาก็คือมีเปิดทั้งหมดตั้งเวลาหลายๆท่านถ้าเกิดว่าใช้ Tuya อยู่แล้วอันนี้ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับมีเคาน์ดาวน์ได้มีตั้งเป็นสเกดูได้มีตั้งวนลูปได้มีตั้งแบบ random time ได้มี inching ก็คือพอเปิดปุ๊บนับถอยหลังปิดนะครับอันนี้ก็น่าจะรีวิวไปเยอะมากแล้วนะครับมี4ปุ่มให้ตั้งค่านะครับก็ตามนี้การตั้งค่าทั่วไป Setting ครับมีกรณีที่ไฟดับแล้วไฟติดนะครับพอไฟมาให้มองว่าสวิตช์อยู่ในสถานะไหนก็คือ last memory ก่อนที่จะไฟดับนั่นเองเผื่อไฟบ้านดับนะครับเขาก็จะจำสถานะล่าสุดนะถ้าเป็น last memory นะครับแล้วก็ backlight จะปิดไหมปิด backlight ก็คือปิดไม่ให้มีไฟสว่างที่กลมๆนะปิดไปแล้วนะครับโอเคนี่เปิดมาแล้ว backlight คือตัวนี้ถ้าเกิดปิด backlight ในห้องนอนปิด backlight มันก็จะมืดๆหน่อยตามนี้นะครับไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นสีฟ้าแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สว่างมากคุณก็เปิดเอาไว้ดีกว่านะครับมีเท่านี้เลยอีกฟังก์ชันหนึ่งก็เป็นปิดทั้งหมดนะครับซ้ายกับขวานี่จะเป็นเปิดทั้งหมดแล้วก็ปิดทั้งหมดแล้วก็มีปุ่มกลมๆอยู่ตรงนี้ลองดูการตั้งค่านะครับการตั้งค่าด้านในก็จะมีการตั้งชื่อแล้วก็มีอุปกรณ์ข้อมูลอุปกรณ์ตัวนี้เป็นรุ่นเป็น MAC address อะไรพวกนี้นะครับถัดมานะครับก็คือแท็บ To Run เราสามารถที่จะตั้งค่าแท็บ To Run ได้ตามที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ Create Group สามารถที่จะสร้างกรุ๊ปเอาไว้เปิดปิดพร้อมกันได้ถ้าเกิดว่าสวิตช์ตัวนี้ปิดอีกตัวนึงก็ปิดตามอย่างเงี้ยครับเอาไว้ทำ two way สวิตช์นะแบบสวิตช์2ทางเดิมก็ใช้ตัวนี้คู่หนึ่งแล้วก็เอามาผูกกลุ่มกันแบบนี้ตามที่ผมเคยแนะนำไปนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ข้อมูลเน็ตเวิร์กครับเครือข่ายเขาทดสอบเน็ตเวิร์กได้ว่าเร็วแค่ไหนปกติดีหรือเปล่าแชร์อุปกรณ์ให้คนที่มี Account ที่เป็น Smart Life ก็ได้นะครับกดปุ่มนี้แล้วก็สแกน QR Code ให้กันก็จะเห็นนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนนะครับสามารถที่จะให้แจ้งเตือนผ่านมือถือแจ้งเตือนผ่านแอปได้นะครับสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าอีกหน้าหนึ่งเขาจะมาโผล่ตรงนี้ให้เห็นนะครับสามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ device setting offline ถ้าเกิดว่าเขาหลุดจาก Wi-Fi ไปให้แจ้งเตือนแล้วก็ multi control association ก็คือการควบคุมหลายปุ่มการควบคุมรวมปุ่มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ health center add to home screen ก็คือเอาไปไว้หน้าหนึ่งของมือถือนะครับอันนี้ก็ข้ามแล้วก็ device information update ไหมไม่มีครับฟังก์ชันหลักๆมีเท่านี้ใช้งานง่ายมากเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆตอนนี้คือเสร็จแล้วตั้งค่าเสร็จแล้วก็คือพร้อมใช้งานจบนะครับส่วนอื่นๆก็เหลือแค่ซีนนะถ้าคุณต้องการตั้งซีนคุณก็สร้างแต่ละปุ่มสร้างเป็นซีนแบบที่ผมใช้เนี่ยซีนแบบนี้ทำอะไรให้ทำตามกันอย่างเงี้ยครับผมมีหลายอย่างเลยถ้าเกิดว่าปิดสวิตช์หนึ่งก็ให้อีกตัวหนึ่งเปิดด้วยหรือจะมีเซ็นเซอร์ก็ได้นะพวก door sensor นะครับถ้า door sensor ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดประตูให้เปิดสวิตช์ไฟตัวนี้ด้วยเปิดปุ่มไหนก็ได้แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับก็หลักๆมาให้ชมประมาณนี้การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะผมก็รีวิวเอาไว้หลายคลิปมากๆในการคอมซีก็ลองค้นหาได้เลยค้นหาคำถามที่คุณอยากได้แล้วก็วรรคตามด้วยไอทีประจำบ้านเดี๋ยวจะมีคลิปโผล่ขึ้นมาให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้ตัวนี้เป็นสวิตช์รุ่นใหม่นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มี USB-C เขาจะมีพอร์ตให้เสียบแบบนี้เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นที่สามารถเอามาเสียบข้างๆกันได้เลยมันสะดวกดีถ้าเกิดว่าคุณเสียบ motion sensor เอาไว้ตามรูปแบบนี้นะครับแล้วพอคุณเดินผ่านมาเขาเห็นความเคลื่อนไหวเขาก็อาจจะเปิดไฟตามที่คุณตั้งซีนเอาไว้ก็ได้มันง่ายดีนะครับก็เอาไอเดียเอาข้อมูลเอาตัว wall switch ชุดใหม่มารีวิวชมนะครับใช้งานได้ง่ายมากตัวนี้ก็ฟังก์ชันตามนี้รุ่นที่มาใหม่รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะครับเนื่องจากว่าเขาสามารถปิดไฟ LED ได้ด้วยนะครับทางเลือกกรณีที่คุณเอาไว้ในห้องนอนเนี่ยปิดมันจะมืดดำสนิทเลยนะครับแต่ก็พอคุณจำเป็นต้องเดินมาเปิดคุณก็ต้องสร้างความเคยชินนะเพราะว่ามันจะมืดมากถ้าเกิดว่าคุณปิดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับกรณีที่เอาไว้ในห้องนอนก็อาจจะปิดแต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้ในห้องอื่นๆเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันจะมืดมากจริงๆแล้วมันคลำยากบางทีพอตั้งใจจะเปิดไฟ1ดวงเนี่ยพอมือมาใกล้ๆเนี่ยมันเปิดหมดเลยนะครับบางทีก็เปิดหมดมันก็อาจจะสว่างไปนิดนึงบางทีรู้สึกว่าออกแบบมาได้ตอบโจทย์หลายๆท่านถ้าเกิดต้องการห้องมืดจริงๆเนี่ยก็คงต้องเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบเพิ่มให้หรือเอาไปเชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับถ้าเกิดต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปเป็นร้านค้าที่ผมแนะนำนะครับเขามีประกันให้15 วันเพื่อที่จะประกันการติดตั้งสวิตช์มีปัญหาก็สามารถเคลมได้คืนได้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาสวิตช์ Wi-Fi ที่เป็นสวิตช์ผนังต้องการจะเอาไปอัปเกรดให้ที่บ้านก็ตัวนี้เลยครับบล็อกตื้นดีด้านหลังไม่ลึกมากจนเกินไปเพราะว่าเขาเอามาด้านหน้าเพื่อให้มันหนาขึ้นนะครับตัวนี้มี2สีขาวแล้วก็สีดำนะครับเป็นตัวเลือกมีหลายตัวเลือกนะสามารถที่จะกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูหน้าร้านได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ